เดชกายทองสิงตะมันไฟกองพลทหารหลวงปู่รักลูกศิษย์ไม่เท่ากันหรือว่ามันอยากได้พลังเทวดามากกว่าคนอื่นถ้าพี่จะให้ฉันขอโทษหรือกราบเท้าขอโทษพี่ถ้ามันทำให้ความรักและความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องพวกเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมฉันก็ยอมรินไม่ยอมให้เกาะมุกกลายเป็นแดนเถื่อนแล้วค่ะรินนี่แหละค่ะจะอาสาดวงวิญญาณพ่อทำงานนี้ต่อจากท่านให้สำเร็จเอง